โอเคนะครับวันนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆมาประกอบเครื่องตัดหญ้านะครับเป็นคลิปพิเศษนะฮะเพราะว่าพ่อตาต้องการอย่างเร่งด่วนนะครับเราก็มาดูอุปกรณ์กันเลยนะครับก็ผมสั่งซื้อออนไลน์มานะครับผมไม่แพงนะครับตัวนี้อุปกรณ์ก็แขนไปแล้วนะครับแล้วก็กาดนะครับเวลาสายสะพายนะครับตัวนี้ชุดเครื่องนะครับแล้วก็หน้าคัดอุปกรณ์เซอร์วิสต่างๆนะครับเช่นปัจแจหกเหลี่ยมคือเราไม่ต้องหาเครื่องมือเพิ่มเลยครับผมตรงนี้จุดใส่น้ำมันเครื่องนะครับแล้วก็จุดใส่น้ำมันเชื้อเพลิงคาร์บูเรเตอร์นะครับอันนี้เป็นสายไฟสำหรับต่อเข้ากับปุ่มเปิดปิดนะครับมาดูชุดของแกนกันเลยนะครับใบที่แถมให้นะเป็นใบแบบธรรมดานะครับผมว่าผมจะต้องเปลี่ยนเป็นใบแบบใบตัดไม้มันถึงจะคมดีนะครับเสถียรดีเรามาเริ่มจากตรงไหนก่อนดีนะครับส่วนตัวผมใส่เจ้าตัวนี้ก่อนเลยนะครับมือจับนี่นะครับอุปกรณ์ในถุงมีมาให้หมดเลยนะครับเช่นพวกหกเหลี่ยมพวกขายึดต่างๆนะครับคือเราแทบไม่ต้องซื้อเครื่องมือเลยนะครับผมน็อตต่างๆนะให้มาครบเลยนะครับคลิปนี้นะครับสามารถนำไปต่อยอดครับประกอบเครื่องตัดหญ้านะครับได้เกือบแทบจะทุกรุ่นในท้องตลาดเลยนะครับเพราะว่ามันจะคล้ายๆกันหมดเลยนะครับผมอาจจะต่างกันที่เครื่องยนต์นะครับแล้วก็การปรับระยะนะครับว่าท่านใดนะครับมีความสูงความต่ำความไม่เท่ากันนะครับตัวนี้เป็นหน้าคัดนะครับจับเข้ากับแกนนะครับผมนะครับแกนตัดง่ายๆเลยครับผมเขาก็จะให้น็อตมานะครับตัวนี้น่าจะเป็นน็อตหกเหลี่ยมใส่เข้าไปเลยนะครับ4ตัวหันพอตึงมือนะครับเหมือนเดิมเสร็จแล้วนะครับมาเปิดดูตรงคาร์บูเรเตอร์นะครับตรงนี้จะเป็นตัวใส่สายคันเร่งนะครับผมตรงนี้เป็นยางฟองน้ำกรองอากาศนะครับแล้วก็ ID นะครับนี่ปาก ID นะครับโชคนะครับโชคจะเป็นการปิดนะครับปากท่อ ID นะครับเพื่อให้น้ำมันลงนะครับรุ่นนี้จะเป็นรุ่น4จังหวะนะครับใส่สายคันเร่งนะครับเข้าไปนะครับตามภาพเลยนะครับนี่นะฮะมันจะมีตัวหมุนนิดนึงนะครับเพื่อปรับระยะนะครับคล้ายๆสายคันเร่งมอเตอร์ไซค์นั่นแหละครับง่ายมากๆครับตัวนี้ขายไปก่อนนะครับแล้วก็ค่อยๆง้างนะครับมันจะมีหัวล็อกเข้าไปครับแล้วก็ปรับความตึงได้ตรงนี้นะครับก็คือว่าเราก็ปรับแค่พอตึงมือนะครับอย่าให้คันเร่งเขาค้างนะครับเพราะไม่งั้นเวลาเราสตาร์ทนะมันจะนะครับมันจะเร่งตลอดนะครับตรงนี้ก็สามารถปรับได้ด้วยตัวเองง่ายๆนะครับนี่ประมาณนี้นะครับกะว่ากดคันเร่งที่มือนะครับแล้วก็เครื่องจะเร่งได้ผมก็จะน็อตลงไปนะครับพอตึงมือเหมือนเดิมคราวนี้ในสายคันเร่งนี้นะครับจะมีสายไฟอยู่2เส้นนะมีสีดำกับสีแดงนะครับไม่ต้องตกใจนะครับเครื่องนี้ไม่มีสตาร์ทมือนะครับมันเป็นสายสวิตช์เอาไว้ดับเครื่องผมใช้คำนี้ดีกว่านะครับสายสวิตช์เอาไว้ดับเครื่องนะครับเพราะว่าเวลาเราสตาร์ทเราจะต้องดึงนะครับจากชุดดึงสตาร์ทด้านหลังนะครับนี่ตรงนี้เป็นโชคนะครับถ้าเกิดตอนเช้าๆนะครับตื่นมาตัดหญ้านะครับกลัวแดดร้อนนะครับอากาศมันเย็นก็เปิดโชคก่อนได้เลยครับสตาร์ทง่ายครับผมนี่นะครับสายตัวนี้มันอาจจะยาวไปตึงไปนะครับต้องไปปรับนะครับเวลาสะพายนะครับว่าเราถนัดหรือเปล่านะครับส่วนตัวผมเอาไปพอประมาณครับผมเพราะว่าผมประกอบคร่าวๆแล้วก็เอาไปให้พ่อตาเลยครับส่วนแกจะปรับยังไงก็แล้วแต่แกครับแต่ว่าผมประกอบให้สำเร็จเลยนะครับถึงเวลาไปเติมน้ำมันต่อไปนะครับเป็นการใส่ใบตัดนะครับก็จะมีน็อตอยู่1ตัวนะครับถอดออกมาแล้วก็มีชุดประกบใบนะครับคล้ายๆลูกหมูนะครับคล้ายๆพวกเครื่องตัดด้วยวงเดือนต่างๆนะครับนะก็ใส่ไปพอดีนะครับแล้วก็มีตัวจับยึดอีกทีหนึ่งนะครับนี่นะครับจะขันได้นะครับจะต้องมีไขควงแหย่นะครับเพื่อล็อกไว้นะครับแล้วก็เป็นเกลียวคนละทางนะเพื่อเรียกเกลียวซ้ายนะครับในส่วนนี้สำคัญเลยนะครับ
กี่ยวซ้ายนะครับผมแล้วก็ใส่บางใบเสร็จเรียบร้อยนะครับต่อไปครับเป็นสายสะพายนะครับง่ายครับก็ตัวนี้จะเป็นบางสะโพกแล้วก็ไปเกาะนะครับชุดเกาะสายสะพายเสร็จแล้วครับผมยังไงก็ต้องขอจบคลิปประกอบเครื่องตัดหญ้าไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับยังมีคลิปสาระดีๆอื่นๆอีกมากมายนะครับรบกวนเพื่อนๆกดปุ่มติดตามนะฮะใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับแล้วรอรับชมได้เลยนะครับคลิปนี้ไม่ได้สตาร์ทให้ดูนะครับยังไงก็ต้องขอโทษด้วยนะครับสวัสดีครับ